อ๋อโอเคโอเคโอ้ my god นี่จะโอ้ยโอ้ my god โอ้โอ้โอ้ look at that look at that โอ้ยกระบี่โอ้ เวลาเอ้าอันนี้โอนอ่ะเอาปลาขึ้นมาเดี๋ยวไม่ต้องออกโอเคโน่โอ้ดิสะลงใต้น้ำมาแล้วแหวงอะไรเนี่ยโอ้ man he follow you all the way to front strong oh I think your daughter come I can pull your daughter into water Okay. ไม่เป็น